ดีเด่นนะคะบรรยากาศตอนนี้เราประตูลานไม่ได้ค่ะเราก็เลยกลับไม่ได้หิมะติดประตูสวัสดีทักทายค่ะหิมะตกลิ่นอยู่ค่ะตอนนี้หิมะตกรินหิมะตกลิ่นจักหน่อยเรายังไม่เลิกงานยังไม่ปิดร้านกันนะคะวันนี้เพราะว่าเรามีทัวร์มาลงที่ร้านปกติร้านปิด2 ทุ่มค่ะเมื่อนี้ได้อยู่หอด4 ทุ่มบรรยากาศ4 ทุ่มสมิธลมกับแห้งหิมะกับตกลิ่นบรรยากาศได้ยินเสียงลมพร้อมพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อค่ะบรรยากาศนะย่างกลับบ้านก่อนบัดนี้บ๊ายบายจ้า